สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้มากับคุกกี้กล้วยหอมช็อกโกแลตชิพนะคะมีถั่ววอลนัทด้วยนะคะคุกกี้สูตรนี้นะคะเนื้อจะฟูเบานะคะไม่ใช่คุกกี้กรอบแต่ก็ไม่ใช่คุกกี้นิ่มนะคะเนื้อประมาณนี้นะคะฟูเบาทานเพลินมากๆค่ะสูตรนี้นะคะไม่หวานมากค่ะแล้วก็ทำง่ายนะคะไม่ต้องใช้เครื่องตีด้วยค่ะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะใส่กล้วยหอมลงในอ่างผสมนะคะจากนั้นบี้ให้ละเอียดค่ะเมื่อบี้กล้วยหอมละเอียดดีแล้วนะคะเกลือค่ะใส่เนยละลายลงในอ่างผสมค่ะผสมให้เข้ากันดีค่ะน้ำตาลทรายสีรำค่ะหรือน้ำตาลทรายสีทองนะคะสามารถใช้น้ำตาลทรายขาวธรรมดาก็ได้นะคะจากนั้นผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีขั้นตอนนี้ใช้เวลาเล็กน้อยนะคะผสมจนน้ำตาลทรายละลายดีกวาดข้างอ่างขอบอ่างด้วยนะคะกวาดให้ถึงก้นอ่างแบบนี้เลยนะคะผสมเบกกิ้งโซดากับแป้งสาลีอเนกประสงค์เข้าด้วยกันค่ะวอร์มเตาอบเอาไว้เลยนะคะจากนั้นใส่แป้งลงไปค่ะผสมให้เข้ากันค่ะผสมเบาๆนะคะแค่พอเข้ากันเราจะใช้การคลุกนะคะในการผสมแค่พอหมดผงแป้งนะคะกลับด้านล่างขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะคะจะเห็นว่ายังมีผงแป้งอยู่ด้านล่างแค่กลับโดไปมาเท่านั้นเองเขาก็จะเข้ากันดีแบบนี้นะคะเมื่อหมดผงแป้งแล้วเราจะเปิดโดออกมาค่ะถั่ววอลนัทหรือถั่วตามชอบค่ะช็อกโกแลตชิพค่ะจากนั้นนะคะใช้สันพายผสมให้เข้ากันค่ะใช้วิธีกลับพลิกไปพลิกมานะคะไม่กดนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราจะตักคุกกี้ใส่ถาดอบได้เลยค่ะสามารถใช้ที่ตักไอศครีมนะคะตักคุกกี้ก็ได้นะคะแต่ว่าเปิ้ลจะชั่งเป็นชิ้นนะคะเดี๋ยวเราจะชั่งคุกกี้ให้เป็นชิ้นเท่าๆกันนะคะชิ้นละประมาณ30 กรัมนะคะจะได้ทั้งหมด24ชิ้นแล้วจะวางเรียงบนถาดอบเป็นหลุมแบบนี้นะคะสามารถวางบนถาดอบธรรมดาก็ได้ค่ะด้านบนนะคะสามารถตกแต่งเพิ่มเติมด้วยช็อกโกแลตชิพแล้วก็วอลนัทได้นะคะเพื่อความสวยงามจากนั้นนำคุกกี้เข้าเตาอบได้เลยค่ะถาดแรกอบสุกออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะเอาถาดที่2เข้าเตาอบเลยนะคะเราจะรอให้คุกกี้เซ็ตตัวสักเล็กน้อยนะคะสักประมาณ3 นาทีค่อยแซะออกจากถาดอบนะคะเมื่ออบออกมาใหม่ๆเนี่ยคุกกี้เนี่ยเขาจะยังนิ่มสังเกตนะคะเนี่ยเขาจะนิ่มมากๆนะคะตอนนี้เรายังไม่เอาออกจากถาดอบนะคะรอประมาณสัก3 นาทีให้เขาเซ็ตตัวนะคะค่อยแซะออกจากถาดอบค่ะคุกกี้ถาดที่2ก็อบสุกออกมาแล้วนะคะถ้าอยากได้คุกกี้ที่กรอบขึ้นแล้วเก็บได้นานนะคะให้วางจนเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนำเข้าอบอีกครั้งนะคะด้วยไฟต่ำๆประมาณ100-120 องศาแล้วอบ10-15 นาทีนะคะเพื่อไล่ความชื้นค่ะเราจะรอให้คุกกี้เย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะค่อยจัดเก็บในภาชนะที่ปิดสนิทดีค่ะวิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ